ำเสนอคำครับ สื่อสารนะคะการสื่อสารของพวกเขาสองคนมันดูจริงจังแล้วมันดูออกมาจากกิจกรรมที่เขาทำกันจริงๆสรุปนี้ก็เป็น ชอบคำเสนอคำเซอร์ไพรส์ชอบครับ นักเที่ยวนะนักเที่ยวโชว์ขากล้องในความทรงจำครับผมขอบคุณครับขอบคุณฮะผู้สี่นะครับผมจะโชว์อะไรครับผมคุณอันนะครับคุณมาลีครับเชิญครับจะมาโชว์อะไรครับไม่นะไม่นะเดี๋ยวมันไม่ใช่นี่มันได้โอ้นี่ชุดชั้นในแล้วมันรูมานี่จะระบายยังไงคืออะไรฮะให้เขาใส่ใจ เป็นเวลาที่คนเขาทำศัลยกรรมอะเขาจะรัดไว้เพื่อให้หน้ามันแบบว่าไม่ผิดรูป แล้วมันสำคัญกับทั้งสองท่านยังไง มันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นช่วงที่เราได้อยู่ด้วยกันบ่อยที่สุดครับเพราะว่าปกติ